เซ่เป็นศิลปินคนแรกในรอบ 22 ปีที่ถอนตัวออกจากสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีเกิดอะไรขึ้นทำไมโรเซ่ถึงตัดสินใจแบบนี้และในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในวงการเพลงเกาหลีโดยเฉพาะกับศิลปินดังนะศิลปินคนล่าสุดที่ตัดสินใจถอนตัวออกจากสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีในปี 2002 คือโซแทจีบางคนก็อาจจะคุ้นๆชื่ออยู่บ้างเพราะเขาเคยอยู่ในวง So Taiji and Boys ในปี 1992 ถึง 1996 เป็นวงที่มีสมาชิก 3 คน โดยมีหยางฮยอนซอกเป็นหนึ่งในสมาชิกวงด้วยนะคะ ก็เป็นวงบอยแบนด์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้จุดกระแส K-POP ที่แท้จริง เป็นต้นแบบของบอยแบนด์เกาหลี เป็นผู้นำแนวเพลงแปลกใหม่ทันสมัยล้ำอนาคตเสื้อผ้าหน้าผมเหมือนหลุดออกมาจากโลกอนาคตเลยและนั่นอาจจะเป็นที่มาของรากฐานความเป็น YG ก็ได้เพราะหลังจากที่แยกวงหยางก็มาเปิดค่าย YG สร้างศิลปินที่มีสไตล์ไม่เหมือนใครจนโด่งดังไปในระดับโลกนั่นเองก็เป็นประวัติเสริมคร่าวๆเอามาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะคะมาต่อกันที่ข่าวที่เกิดขึ้นในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่าโรเซ่ถอนตัวจากสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีหรือคอมคาชื่อเต็มก็คือ Korea Music Copyright Association ตามรายงานระบุว่าโรเซ่ได้ส่งคำร้องขอยุติข้อตกลงความไว้วางใจกับคอมคามาตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมปี 2024 หลังจากพ้นระยะเวลาผ่อนผัน 3 เดือนสัญญาก็ได้สรุปอย่างเป็นทางการในวันที่ 31 มกราคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้และนับจากนี้ไปลิขสิทธิ์ทั้งหมดของโรเซ่จะได้รับการจัดการโดยผู้จัดจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาการกระจายรายได้จะจัดการผ่านค่ายเพลงปัจจุบันของเธอก็คือ Atlantic Records ซึ่ง Atlantic Records ก็จะร่วมมือกับองค์กรลิขสิทธิ์ของสหรัฐอเมริกาเช่น ASCAP หรือว่า American Society of Composers, Authors and Publishers ซึ่งจะเข้ามาดูแลรายได้จากลิขสิทธิ์ทั่วโลกของเธอภายใต้ระบบที่เป็นหนึ่งเดียวผลงานเพลง APT ของเธอนั้นโด่งดังฮอตฮิตไปทั่วโลกเมื่อพิจารณาจากงานของโรเซ่ที่ขยายกว้างขึ้นสู่ตลาดในสหรัฐอเมริกาการเปลี่ยนแปลงนี้จึงคาดว่าจะทำให้โครงสร้างการจัดการลิขสิทธิ์มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งคนในแวดวงการบันเทิงได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับโรเซ่ไม่จำเป็นจะต้องมีการจัดการลิขสิทธิ์แยกกันทั้งในสหรัฐอเมริกาและเกาหลีเนื่องจากจะส่งผลให้ต้องเสียค่าธรรมเนียมการจัดการมากขึ้นเป็น 2 เท่าจึงเป็นเหตุผลให้เธอเลือกจัดการเพียงที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นเนื้อข่าวก็มีประมาณนี้นะคะหลังจากข่าวนี้ออกมาเนี่ยบลิงและแฟนคลับของโรเซ่ก็เกิดความสงสัยเป็นจำนวนมากว่าทำไมโรเซ่ถึงตัดสินใจออกจากคอมคาเพราะมันยากมากๆที่จะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นโดยเฉพาะกับศิลปินดังในเกาหลีศิลปินทุกคนเนี่ยก็จะให้คอมคาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงกันหมดนะก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าพอโรเซ่ออกไปแล้วจะเกิดอะไรจะดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงยังไงแล้วคนที่ยังอยู่กับคอมคาทำไมถึงยังอยู่วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นนี้กันนะคะมารู้จักกับคอมคาหรือ Korea Music Copyright Association สมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีกันก่อนนะสมาคมนี้เป็นองค์กรจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลงที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ทำหน้าที่จัดเก็บและปกป้องลิขสิทธิ์ผลงานเพลงของสมาชิกจัดเก็บและกระจายค่าลิขสิทธิ์ให้กับนักแต่งเพลงนักประพันธ์และเจ้าของลิขสิทธิ์ทำงานร่วมกับองค์กรลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศด้วยสำหรับคนที่เป็นสมาชิกกับคอมคาทางคอมคาก็จะจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์จากการใช้เพลงในรูปแบบต่างๆให้กับสมาชิกเช่นการเปิดเพลงในที่สาธารณะการแพร่ภาพแพร่เสียงทางวิทยุและโทรทัศน์การสตรีมมิ่งผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์การแสดงสดและคอนเสิร์ตการใช้เพลงในสื่อโฆษณาโดยสมาชิกจะได้รับค่าลิขสิทธิ์เมื่อมีการใช้งานผลงานซึ่งคอมคามีระบบติดตามการใช้งานผลงานจากทั่วโลกและผลงานของสมาชิกจะได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายด้วยจะมีการหักค่าดำเนินการจำนวนหนึ่งก่อนที่คอมคาจะจัดสรรค่าลิขสิทธิ์ให้สมาชิกในทุกๆ3 เดือน
ก็คือทางสมาคมจะดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงให้หมดเลยใครเอาไปใช้สมาคมก็จะไปตามเก็บค่าลิขสิทธิ์ให้แต่ก็จะมีค่าดำเนินการนะซึ่งโรเซ่เป็นสมาชิกกับสมาคมลิขสิทธิ์ทั้งในเกาหลีและอเมริกาทำให้เธอต้องจ่ายค่าดำเนินการหรือค่าธรรมเนียมให้กับทั้งสองแห่งและยิ่งเพลงดังเป็นไวรัลคนก็นำไปใช้เป็นจำนวนมากก็อาจจะทำให้เธอมีรายได้มากขึ้นแต่ก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมมากขึ้นเช่นกันมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โรเซ่เลือกที่จะถอนตัวออกจากคอมคาแล้วให้ทางอเมริกาจัดการเรื่องลิขสิทธิ์จะได้จ่ายค่าธรรมเนียมแค่ที่เดียวมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมศิลปินคนอื่นยังอยู่ในคอมคาล่ะทำไมคนอื่นถึงไม่ถอนตัวออกมาบ้างตรงนี้ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลส่วนตัวที่แตกต่างกันไปนะคะการชั่งน้ำหนักเรื่องข้อดีข้อเสียของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเราคิดว่าข้อดีของการที่ยังอยู่คอมคาก็คือจะทำให้การดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในเกาหลีมันสะดวกและจัดการได้ละเอียดกว่าการที่ออกจากสมาคมแต่ข้อเสียของมันก็คือต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเยอะในกรณีที่เป็นสมาชิกของทั้งเกาหลีและอเมริกาซึ่งในกรณีของโรเซ่ที่ออกจากคอมคาไปแล้วให้ทางอเมริกาจัดการก็ไม่รู้ว่าทางสมาคมที่อเมริกาจะจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ในเกาหลีได้ดีไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรเซ่ก็ได้ตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมาในนิวยอร์กชื่อว่า Dream APT Publishing LLC เพื่อที่จะดูแลเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาการจัดการรายได้การคุ้มครองทางกฎหมายและการขยายแบรนด์ของโรเซ่นั่นเองนะคะก็คือตั้งบริษัทมาจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ของตัวเองด้วยเลยโรเซ่อาจจะมองว่าการตั้งบริษัทขึ้นมาเองจะคุ้มกว่าการเสียค่าธรรมเนียมให้กับทั้งเกาหลีและอเมริกาหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในเกาหลีมากนักเพราะส่วนแบ่งทางการตลาดอาจจะได้ไม่เยอะเท่าฝั่งอเมริกาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดานะคะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะสาวๆ Blackpink แต่ละคนก็มีการตั้งบริษัทของตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเกิดขึ้นหลังจากที่หมดสัญญาเดี่ยวกับ YG แต่ละคนก็มีแนวทางของตัวเองมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไปแต่ก็เชื่อว่าสาวๆจะเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งต่อไปและมีผลงานดีๆมาให้เราติดตามกันไปเรื่อยๆแน่นอนถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ